Kids DIY วันนี้จะชวนน้องๆมาใส่ไอเดียน่ารักให้กับขนมโปรดของหลายๆคนอย่างโดนัทกันค่ะเราจะใช้โดนัทมาตกแต่งให้เป็นตุ๊กตาหิมะหรือว่าสโนว์แมนนั่นเองไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากนำโดนัท2ชิ้นมาวางต่อกันแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็โรยน้ำตาลไอซิ่งสักหน่อยพอได้ตัวของสโนว์แมนแล้วนะคะทีนี้ก็ตกแต่งได้ตามชอบเลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะโดนัทสโนว์แมนของเรานะคะแค่นี้เราก็เปลี่ยนหน้าตาของโดนัทธรรมดาให้ออกมาน่ารับประทานแล้วครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ